สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องเมทาทีนะครับและในวิดีโอนี้นะครับทุกคนอยู่กับรายการใหม่เป็นรายการที่จะพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับคําขวัญประจําอําเภอทุกอําเภอในประเทศไทยครับและในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปทำความรู้จักกับคําขวัญประจําอําเภอในจังหวัดเชียงใหม่ครับแต่ละอําเภอจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับคําขวัญประจําจังหวัดเชียงใหม่ดอยสุเทพเป็นสีประเพณีเป็นสง่าบุพภาชาติล้วนงามตานามล้ำค่านครพิงคำขวัญประจำอำเภอเมืองเชียงใหม่ดอยสุเทพศูนย์รวมใจอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยรวมศรัทธาผู้พิงสูงเสียดฟ้าศูนย์ล้านนาในอดีตประเพณีจารีตน่าชื่นชมงามสวยสมแม่น้ำปิงคำขวัญประจำอำเภอแม่แจ่มเที่ยวบ่อน้ำแร่ล่องแพแม่แจ่มพักแรมน้ำตกผ้าตีนจกยอดน้ำมือคำขวัญประจำอำเภอเชียงดาวเชียงดาวชายแดนถ้ำสวยดอยสูงพระสถูปเมืองงายกำเนิดสายแม่ปิงคำขวัญประจำอำเภอดอยสะเก็ดหนองบัวพระเจ้าหลวงแม่กวงเขื่อนใหญ่ห้วยห้องใครศูนย์ศึกษาล้วนนานาหัตถกรรมคำขวัญประจำอำเภอจอมทองอินทนนท์สูงเด่นร่มเย็นองค์พระธาตุน้ำตกสวยสะอาดเชิดชูศาสตร์แห่ไม้คำโพคำขวัญประจำอำเภอแม่แตงแดนน้ำสามแม่ล่องแพขี่ช้างแอวอ่างแม่งัดกาดนัดแม่มาลัยโป่งเดือดใหญ่ล้ำค่าหมอกฟ้าห้วยน้ำดังมนขลังเมืองแกนท่องแดนถ้ำบัวตองคำขวัญประจำอำเภอแม่ริมน้ำตกแม่สางามตากล้วยไม้ไหว้พระบาทสีรอยแอวดอยชมช้างงามสะล่างพฤกษาเจ้าแม่ดาราเป็นขวัญมวลชนมุ่งมั่นสร้างสรรค์ความดีคำขวัญประจำอำเภอเสมิงสตรอเบอรี่รสเยี่ยมภูเขาสูงเทียมฟ้าดอกไม้พันนานาบรรยากาศสวิตเซอร์แลนด์คำขวัญประจำอำเภอพร้าวเมืองเก่าวังหินถิ่นประเพณีล้ำค่าบูชาพระเจ้าล้านทองเรืองรองเกษตรกรรมแดนธรรมหลวงปู่แหวนคำขวัญประจำอำเภอสารภีต้นยางใหญ่ลำไยหวานเมืองโบราณเวียงกุมกามพระนอนบวรงามเชิดชูนามสารภีคำขวัญประจำอำเภอสันป่าตองพระนอนใหญ่ศักดิ์สิทธิ์งามวิจิตรเวียงท่าการตำนานหนองเสรียมดีเยี่ยมพันข้าวเหนียวกลมเกลียวชาติพันมหัศจรรย์ไม้แกะสลักคำขวัญประจำอำเภอสันกำแพงทิวทัศน์ขึ้นชื่อเรื่องลือคนงามเขตคามโคนมชื่นชมหัตถกรรมคำขวัญประจำอำเภอสันทรายเกษตรดีสตรีสวยรวยหมากของฝากข้าวแตนแน่นแฟนคุณธรรมคำขวัญประจำอำเภอฝางเมืองพระเจ้าฝางดอยอ่างขางสูงซ้อนน้ำพุร้อนเย็นลือเรื่องเมืองเกษตรกรรมแหล่งวัฒนธรรมล้านนาล้ำเลอค่าน้ำมันดิบคำขวัญประจำอำเภอหางดงเศรษฐกิจดีสตรีแสนสวยร่ำรวยหัตถกรรมวัฒนธรรมมั่นคงหางดงพัฒนาคำขวัญประจำอำเภอฮอดอบหลวงเรื่องลือชื่อชนยึดถือประเพณีสวนสนเขียวขจีฮอดเป็นสีรวมเผ่าชนคำขวัญประจำอำเภอกัลยาณิวัฒนากัลยาณิวัฒนาดินแดนในฝันป่าสนพันปีประเพณีวัฒนธรรมบริสุทธิ์ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สมามัคคีสมานฉันท์คำขวัญประจำอำเภออมก๋อยดินแดนในหุบเขาใต้ร่มเงาพระเจ้าแสนทองดอยม่อนจองสูงสง่าสัตว์ป่าล้วนมากมีประเพณีหลายเผ่าพันธุ์คำขวัญประจำอำเภอแม่อายเมืองเจ้าแม่มาริกาเด่นสง่าวัดท่าตอนน้ำพุร้อนเมืองงามล่องแพตามลำน้ำกกดอยผ้าห่มปกบางเงาชนชาวเขาหลากหลายมากมายด้วยผลไม้คำขวัญประจำอำเภอดอยเต่ามะนาวลูกใหญ่ลำไยเนื้อหนาดอยเก้งสูงสง่าชิมรสปลาดอยเต่าคำขวัญประจำอำเภอเวียงแหงพระท่าแสนไหเป็นสีประเพณีหลายเผ่าชมทิวเขาสุดสยามงามล้ำค่าฟ้าเวียงอิน
คำขวัญประจำอำเภอชัยปราการพระเจ้าพรหมสร้างเมืองรุ่งเรืองวัฒนธรรมงามล้ำถ้ำตับเต่าเมืองเก่าชัยปราการคำขวัญประจำอำเภอแม่วางแดนหอมหัวใหญ่พฤกษาลือไกลท่องไพรแม่วินงามถิ่นแม่วางคำขวัญประจำอำเภอแม่ออนผาตั้งทาสคู่เมืองรุ่งเรืองฟาร์มโคนมรื่นรมน้ำพุร้อนเมืองอ่อนถ้ำแสนงามคำขวัญประจำอำเภอดอยหล่อพระธาตุดอยน้อยพันปีรสดีแคนตาลูปลำไยกว่างชนเรื่องชื่อลือไกลกลองใหญ่สืบสานประเพณีโอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำขวัญทั้ง25อำเภอนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ของเราดูจบกันไปแล้วจำได้สักอันหรือเปล่าครับสำหรับผมนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะก็แค่มาเล่าให้กันฟังเฉยเป็นความรู้ทั่วไปความรู้ติดตัวนะครับซึ่งคนส่วนมากเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้จักคำขวัญเหล่านี้ซึ่งผมก็คิดว่ามันก็น่าสนใจดีก็เลยขอนำมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับชมกันครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย